สิ่งแรกที่ควรรู้เกี่ยวกับวิดีโอนี้นะครับคือวิธีการทำลิ้นที่ผมใช้เนี่ยมันไม่ได้เป็นวิธีที่สแตนดาร์ดเท่าไหร่นักหลายๆขั้นตอนเนี่ยมันก็ถือเป็นความลับทางการค้านิดนึงนั่นหมายความว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องทำตามผมเป๊ะๆเพียงแต่ว่าวิธีการที่ผมใช้เนี่ยมันได้ผลอย่างที่ต้องการเรียกอย่างนั้นดีกว่าเนาะแล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าจะต้องมีครูหลายท่านที่ได้เห็นวิดีโอนี้แล้วก็คอมเมนต์แบบเอ้ย ทำอะไรลงไปวะเนี่ยทำนี้เดี๋ยวมันเคนมันจะเสียหรือเปล่าไม้มันจะพังหรือเปล่าก็อาจจะใช่นะครับอาจจะใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นวิธีการที่ผมใช้แล้วมันได้ผลเนาะอย่างที่เห็นนี่คือผมไม่ได้ต้มมันนะก็แค่ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาเคนลงไปทิ้งเอาไว้แล้วก็วางทิ้งเอาไว้ค้างคืนนะครับวิธีการนี้มันจะทำให้เราเอาตัวสารอาหารในเนื้อไม้เนี่ยมันออกมา เพราะฉะนั้นเคนที่ได้เนี่ยมันจะค่อนข้างเสถียรแล้วมันจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามเขาเรียกว่าตามน้ำลายของเราเรียกอย่างนั้นดีกว่านะครับเพราะว่าในน้ำลายมันมีเอนไซม์ที่มันจะใช้ย่อยแป้งแล้วพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยไอเอนไซม์นั้นมันก็จะโดนลิ้นแล้วลิ้นมันก็จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นการทำให้เอาการเอาตัวสารอาหารการชะล้างเอาสารอาหารในเนื้อไม้ออกเนี่ยมันจะทำให้ลิ้นมันไม่เปลี่ยนไป เรียกอย่างนั้นดีกว่า มันติดคาว่าเรียกกันดีกว่าเยอะไปเนาะมันเป็นคำพูดติดปากมันแบบเพราะนี่คือไม่ได้เขียนสคริปต์นะเนี่ยคือรู้ไหมคลิปเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช้เวลานานมากเพราะว่าเนี่ยมัวแต่นั่งคิดว่าจะพูดยังไงจะทำยังไงทำคลิปแล้วจะมีคนดูไหมกลัวไม่มีคนดูกลัวจะพูดไม่รู้เรื่องมันก็เลยอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยช่างแม่งละกูไม่เขียนสคริปต์ก็ได้ก็พูดสดเลยแล้วกันเพราะงั้นคลิปมันก็เลยจะฟังดูแบบประหลาดหน่อยนะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกอะวิธีการทำลิ้นที่ผมใช้มันไม่ได้เป็นวิธีที่สแตนดาร์ดมันไม่ได้เป็นตามตำราเป๊ะๆเพราะฉะนั้นมันก็คือสิ่งที่ได้มาจากการสังเกตการฟังการพูดคุยการดูคนอื่นแล้วผมก็เอามาประกอบกันเกิดเป็นวิธีการของตัวเองเคยได้ยินไหมว่ามันมีในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยอันดับแรกก็คือการลอกพอลอกได้แล้วเราก็จำพอจำได้ปุ๊บเราก็จะเกิดการสังเคราะห์ มันเป็นการเปลี่ยนจากเรียกว่าจากความรู้เป็นองค์ความรู้แล้วก็เป็นภูมิปัญญาทีเนี้ยผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นภูมิปัญญาเนาะเพียงแต่ว่าอันนี้มันคือสิ่งที่เรียกว่าผมสังเคราะห์ขึ้นมาเองอาจจะไม่ได้100%เพราะว่าหลายๆวิธีเช่นเนี้ยการมานั่งขูดการเอากระดาษทรายมาขูดเนื้อไม้ให้เรียบเนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ผมเอามาจากบ๊อบวิลเลียมส์ บ๊อบวิลเลียมคือ principal bassoon ของวง Detroit Symphony Orchestra คือน่าจะเคยเห็นนะคลิปวิดีโอของเขาอะที่เขาพาไปทัวร์ที่บ้านแล้วแบบว่าเหมือนเขาทำบ้านเขาเป็นโรงงานทำลิ้นเลยอย่างเงี้ยมันเจ๋งมากแล้วมันมีขั้นตอนหนึ่งที่ผมเห็นแล้วแบบเฮ้ยว่ะน่าสนใจก็คือการเอากระดาษทรายมาขัดเนื้อไม้ให้มันเรียบเนียนก่อนซึ่งวิธีการเดียวกันเนี่ยก็มีคนอื่นทำ มีนักประสูนที่เคยเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งชื่อเอเรนออฟมั้งนะครับโอ้โหเขาไม่ได้ทำวิดีโอมาหลายปีแล้วก็เคยดูเขาก็บอกว่าเคนที่เขาซื้อมาเป็น GSP เนี่ยเป็นเกาเชฟโปรไฟล์แล้วก่อนที่เขาจะทำเขาก็จะเอากระดาษทรายมาขัดด้านในของลิ้นเพราะว่าด้านในของลิ้นของไม้มันพอเราพับไปแล้วเราทำอะไรมันไม่ได้เขาก็เลยขัดให้มันเรียบตั้งแต่ตอนนั้นเลยซึ่งวิธีการนี้เราก็จะเห็นได้ในหนังสือของอของโลสกินเนอร์ของโลสกินเนอร์คือสกินเนอร์เขาไม่ได้เป็นคนเขียนหรอกแต่ว่าน่าจะเป็นลูกศิษย์หรือว่าเป็นคนรู้จักเขาเขียนหนังสือซึ่งในนั้นเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องการขัดเนื้อไม้ให้เรียบเพราะปัญหาอย่างหนึ่งของการทำดินมะซูนคือพอไม้แห้งๆมันโดนน้ำปุ๊บเนื้อไม้มันจะเขาเรียกว่ามันจะพองมันจะฟูขึ้นมามันทำให้เราต้องแต่งลงไปอีกเรื่อยๆแล้วบางทีมันจะเป็นรอยเป็นแบบคือเหมือนกับแทนที่จะแบบเป็นไม้เรียบๆมันก็จะเป็นไม้ที่มันขรุขระนิดนึงครับทีเนี้ยในหนังสือเนี่ยเขาก็เขียนว่าแต่ว่ามันมีบางคนที่ทำแล้วไม่เป็นอย่างนั้นก็คือลิ้นของนักประสูนชื่อเดลเนโกรผมจำชื่อจริงไม่ได้นะแต่ว่าเป็นนักประสูนนักคอนทราประสูนที่เก่งมากของอเมริกาเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนที่สกินเนอร์หรือใครสักคนไปลองเอ้ยทำไมลิ้นเขามันเหมือนกับแบบเกรนมันไม่ไรซ์ก็เลยถามว่าเพราะอะไร
เขาก็บอกว่าเดลเดโกรเขาใช้วิธีการกระดาษทรายขัดออกซึ่งผมก็มองว่ามันก็เป็นวิธีการที่น่าสนใจเพราะว่าถ้าเราอิงจากเรื่องของmouthpiece geometry ของทั้งclarinet saxophone เครื่องบลัสต่างๆที่เขาใช้ mouthpiece เนี่ย geometry หรือว่าโครงสร้างหรือว่ากายภาพด้านในของ mouthpiece ด้านในนะมันมีผลต่อเสียงมากนั่นหมายความว่าถ้าด้านในมันเล็กมันใหญ่มันขรุขระพื้นผิวเป็นยังไงมันจะมีส่งผลต่อเรื่องของเสียงของเรื่องความรู้สึกในการเป่าผมเลยคิดว่ายิ่งทำให้ด้านในของลิ้นเนี่ยมันเรียบได้มากเท่าไหร่เราจะสามารถเขาเรียกว่าลมมันจะโฟลว์ได้ดีขึ้นแต่ที่เนี้ยด้วยความที่ลิ้นมันก็เป็นวัสดุชิ้นที่เล็กมากการที่ต่อให้เราไม่ได้ขัดกระดาษทรายออกแล้วก็ทำลิ้นใช้มันทั้งอย่างนั้นเลยผมว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอกเพราะมันเล็กมากแต่ว่าไหนๆเราก็อยากจะทำลิ้นให้ดีเนาะผมก็อยากจะทำทุกอย่างที่เป็นไปได้ที่จะทำให้ผลงานผมเนี่ยมันออกมามีประสิทธิภาพดีที่สุดก็เลยใช้วิธีการนี้แต่อันนี้เป็นความลับนะใครรู้แล้วจุไว้คือผมไม่ได้ใช้กระดาษทรายเบอร์เดียวผมใช้กระดาษทรายประมาณ4เบอร์มีเบอร์600เบอร์1,200เบอร์1,500เบอร์2,000ค่อยๆขัดแบบไต่ระดับขึ้นไปเหมือนกับการรับปีดมันจะรับจากหินหยาบไปหินปานกลางไปหินละเอียดแล้วมันจะได้มีดที่คมอันนี้ก็เหมือนกันผมอยากได้ลิ้นที่มันเรียบเนียนสวยจริงๆก็เลยต้องมีการค่อยๆไต่ระดับมันขึ้นไปนะนี่ก็เหมือนกันวิธีการฟอร์มมิ่งแบบเนี้ยจริงๆมันเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างใช้งานยากปกติตั้งแต่แรกเริ่มต้นที่ผมเรียนเรื่องการทำลิ้นเนี่ยผมเรียนกับพี่เตี้ยกับอาจารย์เตี้ยเขาสอนใช้วิธีใช้ลวดมัดใช้ลวดมัด3เส้นแล้วก็ฟอร์มแต่ที่เนี้ยปัญหาคือผมรู้สึกว่าทำออกมาแล้วลิ้นมันไม่ค่อยกลมก็เลยไปศึกษาเพิ่มจนกระทั่งเจอวิธีเนี้ยก็คือแทนที่จะใช้ลวดไม่ต้องเราก็ใช้เชือกพันเลยซึ่งวิธีการใช้เชือกพันหรือว่าใช้หนังยางพันเนี่ยเป็นวิธีที่สแตนดาร์ดมากบางคนก็จะใช้ร่วมกับการพันเชือกแต่ก่อนผมก็จะพันลวดไม่ใช่พันเชือกพันลวดกับพันเชือกร่วมกันแต่ก่อนผมจะใช้ลวดพันตรงตำแหน่งของเส้นที่1เป็นลวดเส้นที่1แล้วที่เหลือเอาเชือกพันแต่ว่าระยะหลังเนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่ามันเปลืองลวดเกินไปเพราะว่าพอทำแล้วผมจะชอบเปลี่ยนลวดผมจะชอบให้ลวดทั้ง3เส้นเนี่ยมันอายุเท่ากันเรียกเขาอย่างนี้อายุเท่ากันก็เลยจะเปลี่ยนลวดก็เลยรู้สึกว่ามันเปลืองเกินไปทีนี้ก็ไปเจอวิธีการพันที่แบบว่าไม่ต้องใช้ลวดเลยซึ่งมันก็คือไม่ใช่วิธีของผมอีกดีเป็นวิธีที่เอามาจากนักประสูนแล้วก็ยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เก่งมากชื่อแอนดรูว์เบิร์นส์คนนี้เขาทำลิ้นพวกเครื่องพีเรียดด้วยเพราะงั้นเขาเล่นได้ทั้งแบบบาโรกบาซูนคลาสสิคอลบาซูนโมเดิร์นบาซูนเล่นได้หมดโคตรเก่งมากแล้วเป็นนักทำลิ้นที่เก่งแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรซึ่งก็นั่นแหละครับก็ลอกวิธีเข้ามาเลยแล้วมันดันเวิร์กไงเพราะว่ามันได้ลิ้นที่มันออกมาแล้วมันกลมเป็นอย่างที่ผมต้องการจริงๆก็เลยโอเคนะไหนก็ไหนละแล้วก็ adopt วิธีนี้มาเลยเนาะคุณครูของผมอาจารย์พัทราวุฒิพันธ์พุทธพงศ์ท่านเคยพูดไว้ว่านักบาสูนคนหนึ่งกว่าจะเรียนรู้ทุกอย่างในเรื่องของการทำลิ้นได้เนี่ยจะใช้เวลาโทษทีช่วงนั้นติดอนิเมะนักบาสูนคนหนึ่งกว่าจะเรียนรู้ทุกอย่างในเรื่องการทำลิ้นได้เนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย25 ปี25 ปีผมไม่รู้เขาเอาตัวเลขที่มาจากไหนนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นักบาสูนในปัจจุบันได้เปรียบกว่านักบาสูนสมัยก่อนคือระยะเวลาในการเรียนรู้เนี่ยมันสั้นลงมากเพราะเรามีอินเทอร์เน็ตมีแหล่งเรียนรู้มากมายที่เราสามารถเข้าถึงได้อย่างไม่มีขีดจำกัดเพียงแต่ว่าเราจะรู้ไหมว่าเราต้องไปหาที่ไหนแค่นั้นเองและเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้การทำลิ้นของผมมันพัฒนาไปได้ไวแล้วก็ไกลมากเพราะว่าเราเรียนรู้จากทุกคนนักทำลิ้นบาสูนเก่งๆทั่วโลกที่เต็มไปหมดเลยแล้วหลายๆคนเขาก็ทำแบบทำ YouTube ทำ TikTok ทำ Instagram อะไรให้เราดูแล้วก็ไปศึกษาไปติดตามเขาแล้วเราก็เอาวิธีการเขามาใช้รวมไปถึงตำราและหนังสือต่างๆก็มีให้อ่านมากมายไปหมดเลยไม่เพียงแค่นั้นเราสามารถศึกษาวิธีการของโอโบของคลาริเนตของแซกโซโฟนแล้วมาประยุกต์ใช้ได้คอนเซปต์หลายๆอย่างผมก็ไม่ได้เอามาจากบาสูนเอามาจากเครื่องอื่นแล้วมาประยุกต์ใช้ทั้งนั้นเลย
เนี่ยการทำลิ้นมันสนุกอย่างเงี้ยเราสามารถศึกษาได้จากอะไรหลายๆอย่างจากสิ่งรอบตัวจากไอเดียต่างๆแล้วมารวมกันเป็นของตัวเราเองแม้กระทั่งเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆอย่างที่เห็นก่อนหน้าที่ผมจะใช้รีเกอร์อันนี้เป็นครีมของรีเกอร์สำหรับการทำลิ้นโดยเฉพาะผมก็ใช้แค่ครีมปากแบนธรรมดาใช้มาหลายปีใช้มา 6-7 ปีเลยมันก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าพอเรามีของดีๆเนาะแล้วก็อยากใช้ซะหน่อยเพราะว่าใช้แล้วมันก็เวิร์กจริงๆเราก็เลยใช้ไปขั้นตอนที่เห็นอยู่นี้เป็นกระบวนการที่เรียกว่า forming เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดที่จะกำหนดทิศทางและก็อนาคตของลิ้นอันนั้นได้นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากได้ลิ้นที่มันเล็กเราก็ฟอร์มให้มันเล็กถ้าอยากได้ลิ้นที่มันใหญ่แล้วก็ฟอร์มให้มันใหญ่ถ้าเราอยากได้ลิ้นที่ก้นมันออกมากลมเราก็ต้องทำให้มันกลมเลยตั้งแต่แรกเหมือนกับเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องแล้วอันต่อไปเราก็จะไม่ติดพลาดอย่างนั้นเลยกล้าพูดได้เลยว่าปัญหาที่นักประสูนมือสมัครเล่นส่วนใหญ่เจอในเรื่องการทำลิ้นแล้วก้นมันออกมาไม่กลมเนี่ยมันเป็นเพราะในเรื่องของการฟอร์มมิ่งซึ่งก็อาจจะขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เหมือนกันทั้งตัวแมนเดลทั้งตัวพินที่ใช้ตากลิ้นแต่แมนเดลสำคัญกว่าถ้าแมนเดลมันกลึงมาไม่กลมหรือว่าไม่เท่ากันไม่บาลานซ์เนี่ยมันค่อนข้างจะส่งผลเสียต่อลิ้นเยอะแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็วิธีการที่ใช้ด้วยเราจะโทษอุปกรณ์อย่างเดียวตลอดก็ไม่ได้บางทีก็ต้องดูด้วยว่าเราทำลิ้นยังไงมันถึงออกมาเป็นอย่างนั้นกระบวนการนี้มันค่อนข้างใช้เวลานานแต่ว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันคือเราได้ลิ้นที่สวยลิ้นที่แข็งแรงลิ้นที่บาลานซ์ลิ้นที่เสียงดีเพราะฉะนั้นบางอย่างการที่ทำเร็วเกินไปมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องดีเสมอไปเข้าใจที่ผมพูดไหมบางอย่างค่อยๆทำก็ได้ใช้เวลามันหน่อยใช้เวลากับมันหน่อยซึ่งในเรื่องการทำลิ้นเนี่ยเห็นเรื่องนี้เยอะมากเพราะว่าส่วนใหญ่เเราต้องตากลิ้นให้แห้งถูกไหมจริงๆอ่ะลิ้นมันแห้งภายในคืนเดียวอ่ะมันก็แห้งแล้วแต่มันไม่ได้แห้งสนิทจริงๆการตากลิ้นมันไม่ใช่แค่ตากให้แห้งอ่ะมันคือเขาเรียกว่าเป็นการฟอร์มลิ้นกว่าลิ้นมันจะขึ้นรูปแล้วมันอยู่ทรงของมันแล้วมันเกิดความแข็งแรงทางด้านโครงสร้างอ่ะมันใช้เวลาเป็นสัปดาห์นะบางทีผมต้องตากทิ้งไว้อย่างน้อยอ่ะ2 สัปดาห์ขึ้นไปมันถึงลิ้นมาถึงออกมาแข็งแรงอันนี้เห็นบ่อยปัญหาที่เจอคือพอเราใช้ลวดที่มันมีความแข็งแรงและมีความสปริงตัวมากๆอย่างของลีเกอร์เนี่ยบอกเลยลวดของลีเกอร์เนี่ยดีมากเพราะว่ามันทำให้ลิ้นมันสั่นแล้วลวดมันมีความเหนียวมีความแข็งแรงขนาดผมใช้เบอร์ 0.6 อย่างเงี้ยมันไม่ขาดนะมันไม่ขาดง่ายเลยนะก่อนหน้านี้เคยใช้ลวดเบอร์ 0.7 ซึ่งมันเป็นที่ผมไปซอร์สมาจากโรงงานในไทยถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้แต่ว่าคุณภาพของลวดเนื้อลวดของมันอ่ะมันเปราะกว่าเยอะเทียบกับของลีเกอร์เนี่ยไม่ได้เลยซึ่งปัญหาที่เจอคือใช่ลวดมันดีแต่ปัญหาที่เจอคือถ้าลิ้นมันไม่แข็งแรงพอลวดเนี่ยมันจะไปบีบลิ้นเราซึ่งไอกระบวนการตากลิ้นเนี่ยมันจะช่วยได้ผมเคยทำนะแบบว่าตากให้มันแค่พอแห้งอ่ะคืนเดียว2 คืนอย่างเงี้ยแล้วเอามาพันลวดเลยปัญหาคือพันเท่าไหร่ลวดมันก็ไม่สุดสักทีเพราะอะไรแล้วก็ดึงไปเรื่อยสักพักนั้นมันบีบจนลิ้นผมเหลืออันติดเดียวเนี่ยมันเพราะว่าจริงๆแล้วมันแห้งนะแต่ว่ามันยังฟอร์มไม่เข้าที่แล้วมันยังอาจจะไม่ได้แห้งสนิทขนาดนั้นโครงสร้างมันยังไม่แข็งแรงเพราะงั้นเราควรนะผมแนะนำเลยใช้เวลากับการตากลิ้นให้มากขึ้นหน่อยทำให้มันแห้งสนิทจริงๆ1 อาทิตย์2 อาทิตย์วางไปเลยแต่ทั้งนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าเคยมีน้องทำแล้วก็แบบเขาก็วางทิ้งไว้ในบ้านแต่หารู้ไหมว่ามันเป็นในพื้นที่ที่มันค่อนข้างอับชื้นลิ้นทั้งแผง10 กว่าอันเชื้อราขึ้นพังหมดเลยไม่เหลือเพราะงั้นก็ใช้เวลาตากให้นานขึ้นแต่ก็ต้องระวังอย่าไปวางไว้ในที่ชื้นนะครับว่าในเรื่องของการพันลิ้นมันมีหลายเทคนิคนะอย่างเช่นอันเนี้ยผมใช้วิธีการพันแบบ3 รอบบางคนก็พันแบบ2 รอบไม่มีใครพันรอบเดียวนะแต่บางคนก็ไม่พันเลยถามว่ามันต้องมีลวดไหมมันต้องมีแน่นอนอย่างน้อยคือเส้นที่1กับเส้นที่3คือเส้นบนกับเส้นล่างสุดเส้นล่างสุดมันจะเป็นตัวกำหนดความเรียกว่าความแข็งแรงของโครงสร้างมันจะทำให้ลิ้นเนี่ยมันอยู่ทรงของมัน
เส้นบนสุดจะใช้การควบคุมเปิดปิดรูเปิดนะทีเนี้ยเส้นที่2เส้นตรงกลางเนี่ยมันจะใช้กำหนดขนาดของโทรทหรือทรงของโทรทคือตรงช่วงคอของลิ้นถ้าอยากได้ลิ้นที่มันค่อนข้างลีหน่อยลิ้นที่ลีเนี่ยข้อดีคือมันเป่าง่ายแล้วมันใช้ลมได้เยอะแต่ว่าเสียงมันอาจจะถ้าเจอเคนที่มันไบรท์เคนที่มันค่อนข้างแข็งนะเสียงมันจะสว่างไปเลยมันจะแบบไบรท์แล้วรีดดี้มากลิ้นที่กลมข้อดีคือมันได้เสียงที่ดาร์กเสียงที่กลมตามทรงของมันเลยแต่ข้อเสียคือมันจะมีแรงต้านเยอะเพราะว่าพื้นที่ข้างในอ่ะมันแคบลงจากรีมากลมมันมีแรงต้านเยอะมันมีแบ็คเพรสเชอร์เยอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยได้เสียงที่ดาร์กแต่มันจะเป่ายากนิดนึงทีเนี้ยลวดเส้นที่2ก็จะเป็นตัวกำหนดเรื่องนี้แต่ก็มีนักบาซูนหลายๆท่านอาจจะมีวิธีการอื่นอย่างเช่นของมาเอสโตรจอร์โจสมัยนี้ผมไม่รู้ว่าเขาทำลิ้นยังไงนะแต่ว่าแต่ก่อนเขาทำลิ้นแค่เส้นที่1กับเส้นที่3แค่นั้น2เส้นแต่เขาทำลิ้นออกมาแล้วโครงสร้างแข็งแรงใช้เคนที่มันโปรไฟล์ค่อนข้างหนาเกาใช่ปะค่อนข้างหนาเพราะงั้นมันเลยสามารถคงสภาพของมันอยู่ได้หรือนักบาซูนอย่างกุสตาโวนูเนสอันนั้นเขาใช้ลวด4เส้นพันลวด4เส้นแต่ว่าไม่พันเชือกเพราะงั้นมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลายๆคนทำแล้วอาจจะเวิร์กก็ได้ซึ่งก็เนี่ยอย่างที่บอกคือวิธีการทำลิ้นเนี่ยมันมีอะไรที่หลากหลายมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้ตายตัวเพราะงั้นมันก็เลยมีความเขาเรียกว่า variation เยอะแต่ละคนมันจะมีวิธีการไม่เหมือนกันอย่างวิธีการหลายๆอย่างของผมเนี่ยมันก็ได้มาจากการประยุกต์ของนักประสูติหลายๆคนอยู่ดีมันไม่ใช่อะไรที่แบบคือผมไม่ได้นั่งยานไม่ได้จินตนาการขึ้นมาเองเรียกงั้นดีกว่าแต่ว่าหลายๆอย่างมันก็อาจจะอธิบายไม่ได้เป็นหลักการวิทยาศาสตร์ว่าทำอะไรไปทำไมหลายๆครั้งมันก็คือทำไปเพื่อความสะดวกและใช่มันคือการทำไปเพื่อความสะดวกของคนทำเราสะดวกทำลิ้นแบบนี้เราเลยใช้วิธีการแบบนี้แล้วผลที่ได้มันดันออกมาตรงกับที่เราต้องการโอเคไหมนักเรียนทุกคนควรจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับในเรื่องนี้ให้ได้ก่อนว่าบางทีอาจารย์เราอาจจะไม่ได้รู้ทุกเรื่องจริงๆเขาก็ทำลิ้นไปตามที่เขาสะดวกแล้ววิธีแล้วมันดันออกมาแล้วมันสำเร็จไงโอเคแต่ทีเนี้ยมันมีหลายๆอย่างที่เราสามารถอธิบายด้วยเหตุผลได้ถ้าเราทำความเข้าใจกับมันจริงๆยกตัวอย่างเช่นทำไมลิ้นที่คนนี้เขาทำอ่ะเขาแค่เอาจุ่มน้ำนิดเดียวสักแป๊บเดียวน้ำมันซึมมาถึงตูดเลยงงไหมเพราะอะไรอ่ะง่ายๆเลยเพราะว่าเคนมันเขาเรียกว่ามีความหนาแน่นน้อยเนื้อเคนมันโปร่งมันก็เลยซึมน้ำได้เร็วเคนมันใหม่ด้วยซึ่งลักษณะของเคนแบบนี้จะพบได้บ่อยในพวกของลิกอตตี้เนื้อไม้มันจะไม่ได้แข็งมากไม่ได้แน่นมากเพราะฉะนั้นมันจะซึมน้ำได้เร็วสำหรับบางคนที่แช่ดินตั้งนานแล้วทำไมมันน้ำมันไม่ซึมซีทำไงมันถึงจะเปียกมาถึงก้นเลยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าลิ้นมันค่อนข้างเนื้อไม้มันค่อนข้างแน่นเนื้อไม้มันแน่นเพราะฉะนั้นมันก็เลยซึมน้ำช้าแค่นั้นเลยมันไม่ได้มีความพิเศษพิสดารอะไรในเรื่องของการทำลิ้นบางอย่างมันคือเป็นธรรมชาติของลิ้นน่ะเคนมันมาเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำออกมาเป็นอย่างนี้แค่นั้นเองสิ่งที่ผมไม่อยากจะเห็นเลยคือการที่พูดนี้จะโดนด่าไหมอะคือไม่อยากจะเห็นคุณครูเขาเรียกว่าฟอร์มจนเกินไปแบบว่าอันแน่นอนเราเป็นครูเราก็ต้องมีความน่าเคารพมีความน่าเกรงขามมีความน่าเชื่อถือใช่ไหมแต่หลายๆอย่างเราก็ไม่ต้องเก๊กก็ได้ป่าวว่าเราก็บอกนักเรียนไปตรงๆเลยสิว่าเพราะอะไรเราทำอย่างนี้เพราะอะไรทำแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้เราแค่บอกไม่รู้เราไม่ต้องไปเก๊กก็ได้อันนั้นคือผมพยายามที่จะไม่เป็นครูอย่างนั้นก็เลยพยายามที่จะเขาเรียกว่าจริงใจกับนักเรียนให้มากสุดเท่าที่จะเป็นไปได้หลายอย่างที่ผมบอกได้ผมก็บอกหลายอย่างที่บอกไม่ได้ก็บอกว่ามันบอกไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนั่นแหละก็เป็นมุมนึงก็ถือว่ามานั่งฟังผมบ่นก็ขอบคุณมากครับและนี่บอกเลยเป็นกระบวนการที่ผมชอบที่สุดก็คือเรื่องของการพันเลนเนี่ยให้ดูเลยเนี่ยชอบมากคือจากลิ้นเปล่าๆไปเปื่อยแล้วเรามาพันให้มันสวย
คือถามว่ามันมีเหตุผลไหมการพันลิ้นเป็นช่วยอะไรแน่นอนถ้าเราพันออกมาเป็นตุ่มอย่างเงี้ยมันก็เป็นการถ่วงน้ำหนักของลิ้นใช่ไหมถ้าสมมติเราทำลิ้นตกแบบปุ๊บไปเงี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ไม่เอาทิปลงพื้นแน่นอนละตูดมันหนักกว่ายังไงตูดมันก็ลงพื้นถูกไหมอันนั้นก็เป็นประโยชน์ข้อที่1ประโยชน์ข้อที่2คือพอมันเป็นตุ่มๆขึ้นมาเนี่ยมันจับง่ายมันใส่ลิ้นง่ายมันถอดง่ายเป็นประโยชน์ข้อที่2ซึ่งมันก็แค่นั้นนะถามถามว่าผมทำเพราะอะไรผมทำเพราะมันตกพื้นแล้วมันทิปไม่แตกหรอไม่ใช่ที่ทำไปนี่คือเพื่อความสวยงามล้วนๆเลยเพราะความชอบส่วนตัวนั่นแหละไม่ได้มีอะไร ไม่มีอะไรเลิศหรูมากกว่านั้นเลยแต่ทีเนี้ยมันมีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งคือวัสดุการพันเชือกที่ใช้เนี่ยมันมีหลายแบบมันมีทั้งคอตตอนมีทั้งไนล่อนมีทั้งลิดินหรือบางคนอาจจะใช้ท่อหดใช้ปืนกาวใช้ขี้ผึ้งอะไรก็แล้วแต่เตือนอย่างหนึ่งถ้าใช้เชือกโดยเฉพาะเชือกไนล่อนเนี่ยเชือกไนล่อนมันมีความเหนียวสูงมันต้านแรงดึงเราได้มากถ้าเราพันเชือกแน่นเกินไปมันจะไปบีบคอลิ้นมันจะทำให้ทูบของลิ้นเนี่ยมันเล็กลงพอทูบลิ้นเล็กลงมันก็จะมีแรงต้านมากขึ้นพอลิ้นมันมีแรงต้านมากขึ้นมันก็จะเป่ายากขึ้นมันจะใช้ลมน้อยๆแล้วเสียงก็จะไม่ดังการพันเชือกเราพันแค่ให้มันพออยู่อย่าไปพันแบบจนมันรัดคอลิ้นเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังซึ่งคนที่ใช้คอตตอนเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าพอเราดึงหน่อยเดียวเชือกมันก็ขาดละโอเคไหมแต่ว่ามันก็มีบางทีแรงเยอะเหมือนน้องผมบางคนแรงเยอะพันยังไงก็มันก็รัดคอลิ้นอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับเชือกไนล่อนเนี่ยข้อดีคือมันไม่เป็นขุยแล้วเราสามารถลงแลกเกอร์หรือยาทาเล็บปิดตอนจบได้เลยไม่มีปัญหาเชือกคอตตอนถ้ามันโดนน้ำอะไรก็ตามแม้กระทั่งน้ำยาทาเล็บมันจะฟูขึ้นมาแล้วมันจะเป็นขุยวิธีการแก้คือให้เอาพาราฟินมาทาก่อนพาราฟินหรือว่าขี้ผึ้งก็ได้มันคือสิ่งเดียวกันเอามาทาเขาเรียกเอามาถูกับเชือกก่อนแล้วเราค่อยพันกลับเข้าไปไอ้พาราฟินที่มันทาไปเนี่ยมันจะเคลือบตัวด้านนอกของเชือกคอตตอนไม่ให้มันฟูออกมาถือได้ว่ามีประโยชน์มากแต่มันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะทำให้สีของเชือกเปลี่ยนไปนิดนึงอย่างเช่นผมใช้พาราฟินที่มันเป็นสีขาวเฉดของลิ้นเนี่ยมันก็จะสีอ่อนลงนิดนึงสีมันถึงเฉดสีของเชือกนะตอนที่ผมทดลองทำแต่ทีเนี้ยมันก็มีอีกวิธีหนึ่งถ้าเราใช้ยาทาเล็บหรือแลกเกอร์แล้วเชือกมันดูดซับน้ำยาพวกนั้นมากจนเกินไปมันจะทำให้ลิ้นมันแข็งแล้วเสียงมันจะกระด้างการใช้พาราฟินมาทาที่เชือกแล้วทายาทาเล็บซ้ำมันจะช่วยลดปริมาณการดูดซับน้ำยาลงไปทำให้ลิ้นมันไม่แข็งมากแต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือไม่ใช้ยาทาเล็บแต่ใช้ขี้ผึ้งหรือพาราฟินเนี่ยนะเอาไปละลายให้มันเป็นของเหลวแล้วเอาลิ้นน่ะจุ่มลงไปเลยนี่มันเป็นวิธีการทำลิ้นแบบโบราณแต่ว่ามันได้ผลดีเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้พึ่งเราไม่ต้องพึ่งสารเคมีใดๆเลยแล้วเสียงลิ้นน่ะมันค่อนข้างออกมานุ่มนวลโอเคดีด้วยอันนี้คือข้อเสียของยาทาเล็บเพราะว่ายาทาเล็บมันจะทำให้ลิ้นมันแข็งแล้วเสียงมันจะกระด้างแต่ใช้ขี้ผึ้งก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเราทำงานกับขี้ผึ้งที่มันเป็นเหลวเนาะขี้ผึ้งเหลวมันมีอุณหภูมิแล้วมันร้อนพอสมควรแล้วก็มันจะทำให้ texture ของเชือกมันเปลี่ยนไปคือลิ้นมันจะไม่ใช่แบบมันจะไม่แบบเป็นสักๆเหมือนกับเชือกพันอ่ะมันจะกลายเป็นแบบเรียบๆเนียนๆแล้วมันจะลื่นนิดนึงแล้วบางทีมันก็สามารถลอกล่อนได้อันนี้ก็เป็นข้อเสียแต่ก็ต้องเลือกเอาว่าเราชอบวิธีการไหนมากกว่าบางคนอาจจะพันเชือกบางคนอาจจะไม่พันเชือกบางคนอาจจะใช้ท่อหดบางคนอาจจะใช้ปืนกาวใช้กาวร้อนบางคนอาจจะพันเชือกแต่ไม่ทาอะไรบางคนพันเชือกทาแลกเกอร์ทายาทาเล็บบางคนพันแล้วก็จุ่มขี้ผึ้งมันมีวิธีการหลากหลายมากคือเนี่ยลิ้นมันเป็นอะไรที่มันไม่มีขีดจำกัดมันเป็นงานฝีมือแล้วมันก็สามารถเขาเรียกว่านักบัสซูมคนนั้นนิสัยเป็นยังไงอ่ะมันก็จะแสดงออกมาในลิ้นที่เขาใช้นั่นแหละซึ่งนี่แหละคือความมหัศจรรย์ของการทำลิ้นบัสซูนที่เห็นอยู่นี่คือแลกเกอร์เป็นแลกเกอร์แบบใช้ทาผนังห้องน้ำอ่ะเป็นแบบกันน้ำแล้วก็เป็นไฮกลอสถามว่าดีไหมผมว่าดีมากเลยนะเพราะว่ามันอย่างแรกเลยคือมันถูกเนี่ยทั้งกระป๋องเนี่ย180 บาทใช้มาเป็นปีแล้วยังไม่หมดเลย
และอย่างที่2คือมันติดแน่นทนนานจริงทีเนี้ยแต่ว่าความเป็นสารเคมีความเป็นอันตรายเนี่ยมันก็มีอยู่เพราะอย่างที่เห็นนะถ้าผมไม่ใส่หน้ากากไว้นะเป็นลมตั้งแต่อันแรกแล้วเพราะมันเหม็นมากแล้วกว่ามันจะแห้งสนิทนะมันใช้เวลาหลายวันพอสมควรคือต้องตากไว้อย่างน้อย 2-3 วันแล้วกว่าที่จะกลิ่นมันจะหายไปอ่ะใช้เวลาตากประมาณ1สัปดาห์กลิ่นมันถึงจะหายไปหมดแต่มันก็ถามว่าเหมือนยาทาเล็บไหมมันก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ดีกว่าเพราะยาทาเล็บเนี่ยถ้าจะทำให้มันติดทนนานจริงๆเราต้องใช้ยาทาเล็บที่มันเป็นท็อปโค้ดยาทาเล็บ20 บาทตามตลาดนัดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่และนี่คือวิธีการทำลิ้นแบบโอมลิ้นที่ไม่มีใครเหมือนมั้งนะ